ค่ะวันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนักที่ชื่อ OMG Slim ถามว่าทำไมต้องใช้เหรอคะก็ปูไม่ชอบเล่นกีฬานะคะปูชอบทานอาหารแล้วก็ชอบนั่งชอบนอนไม่ชอบออกกำลังกายเลยอ่ะถ้าไม่มีตัวช่วยคงแย่แน่ๆเลยค่ะวันนี้ปูจึงเลือก OMG Slim ถามทานยากไหมไม่ยากเลยค่ะเป็นตัวดักจับแป้งและไขมันทานก่อนอาหาร 5-10 นาทีเท่านั้นก็พอค่ะรับรองอาหารไม่สะสมแน่นอนเป็นเจ้าของกันนะคะปลูกเองยังลดได้คุณก็ต้องลดได้เหมือนกันค่ะ